มบรรยากาศวันนี้นะทุกคนโอ้ตายพายุเข้านึกว่าในหนังมาเห็นหนทางอันนี้ไม่ใช่หมอกนะเพื่อนๆมันเป็นพายุนะคะพายุเหมือนในหนังเลยอ่ะคือน่ากลัวมากตอนนี้ค่อยมองไม่เห็นทางเลยทุกคนคือพายุค่อนข้างที่จะรุนแรงโอ้ดูกิ่งไม้ตกใส่รถค่อยน่ากลัวมากระยะทางที่ขับมาจะเจอแบบเนี้ยเป็นแบบว่าคลื่นลูกโตเลยค่ะพายุกระหน่ำพัดลบค่อยจำเป็นต้องออกไปทำงานนะทุกคนปกติถ้าพายุขนาดนี้ค่อยไม่ไปทำงานนะค่อยอยู่บ้านละน่ากลัวมากลมพัดแรงมากทุกคนเสียงดังกระหึ่มเลยน่ากลัวมาก